สวัสดีครับ こんにちは日本ボイストークねความแตกต่างเรื่อง ครอบ ครอบ ค ค รั รั ว วไทยอเมริกาญี่ปุ่น ไทยอเมริกาญี่ปุ่นขอบคุณที่ หรือ มาฟังเรานะครับขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากนะครับ เรารู้สึกว่าเราได้แชร์ประสบการณ์ของเรา มันจะได้ช่วยในเรื่องของวัฒนธรรม ทุกคนที่อยากจะรู้จักวัฒนธรรมแตกต่างมากขึ้นเนาะ อาจจะนะช่วยชีวิตคุณด้วย ช่วยยังไง ถ้าอาจจะเขาเนี่ยแต่งงานกับคนต่างชาติ ก็จะเรียนจาก พวกเราได้ ได้ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ฟังหรือว่าได้แบบได้ฟังประสบการณ์ first hand experience เนาะ แปลว่าอะไร first hand experience มืออันแรกเหรอ มือ มื แร อก แรก ประสบการณ์ที่ คันแรกนะ ก็คือได้ฟังแบบประสบการณ์ อ่า ที่แท้จริง ใช่ได้หาประสบการณ์ที่แท้จริง ใช่ จากพวกเรานะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องครอบครัวมีเยอะมากที่แบบว่าที่สามารถพูดถึงได้ ก็คือเราประสบการณ์ตัวเองด้วยแล้วก็ ใช่ ปกติ average ของแต่ละประเทศด้วย คนนี้ต่อที่อเมริกา อ่า ใช้ภาษาอเมริกาตอนอีนี้อีตัวนี้ อีตัวนี้ อีตัวนี้มันต่อที่ญี่ปุ่นใช้ภาษาญี่ปุ่น อ่า และ อีตัวนู้น ท่านนี้โตในประเทศไทยได้เรียน international high school ใช่ แบบใช้ภาษาอังกฤษไทยญี่ปุ่น อ๋อ มันจะวัฒนธรรมเลอะเทอะเนาะ ใช่ จริงๆ อยากถามแต่ละคนว่าโดยรวม childhood ช่วงวัยเด็ก อ๋อ ให้พ่อแม่ นี่คือภาษาอังกฤษก็คือ childhood childhood ใช่ Robin Hood คือคนที่ช่วยคนที่ไม่ค่อยมีเงิน เขาจะขโมยเงินจากคนรวยมาให้กับคนจน Robinson Robinson เป็น department store ตั้งงานกับโลตัสยังไง Lotus ก็เป็นคอมบินีที่แบบว่าอยู่ในประเทศไทยที่มักจะขายแบบพวกอาหารที่ง่ายๆ หรือว่าแพ็กเกจง่ายๆ สามารถเอามากินในร้านหรือว่า อ๋อ เอาไปกินง่าย อืม เริ่มเมื่อไหร่บอกนะ ๆ ให้คะแนนพ่อแม่ อืม อยู่ เอ๊ะ 1-10 ไม่ใช่ อันนี้ไม่ ไม่ใช่ ยูโตมาอย่างไง 1-10 มันพูดได้แค่10เนี่ย เพราะอะไรถึงพูดได้แค่10แสดงว่าเขาเลี้ยงมาดีมาก ใช่ ใช่เออ แล้ว1-10โอ้ยต้อง10อยู่แล้ว ทำไม ถ้าจะ 9.5 อาจจะอยากให้สอนเรื่องเงินเร็วกว่าแค่นั้น เพราะว่าเหมือนไม่ค่อยได้ถูกสอนจากพ่อแม่เรื่องแบบ ถ้าจะทำธุรกิจห โอ้ รืออะไร ตู้ หรือ ใช่มึงก่อน ใช่ สปิกแรกพ่อแม่สอนยังไง ให้ปริงเวลาลูกทำผิด โอ้ พ่อแม่ โอ้ แก้ยังไง ได้ยังไงแก้ น่า ยัง สน ไง ใจมาก โอ้ เป็นท็อปิกที่น่าสนใจมาก ไทยยังไงครับ ถามนิดนึงก่อนที่เล่าได้ ที่เราได้เหรอ เออ ถ้าเราได้หมดเลยนะ ประเทศไทยเนาะ ที่ฮิเดกิทำอะไรสักอย่างที่ทำให้พ่อแม่โกรธที่สุด จำไม่ได้ว่ะ จำได้แค่ว่าโดนขังในห้องน้ำแบบไทม์เอาสไตล์ อืม อเมริกันมันจะมีไทม์เอาใช่ปะ ใช่ อันนี้มันจะเอ็กซ์ตรีมนิดนึงคือไทม์เอาแล้วก็โดนล็อกในห้องน้ำ อ๋อ ปิดไฟ ปิดไฟด้วย โอ้ ใช่ โอ้อันนี้เฉพาะบ้านฮิเดกิหรือว่า ไม่รู้ ทุก ไม่แต่อัน ประเทศ รู้สึ ไท ก ย ว่าถ้าเท่าที่ถามมาไอตอนนั้นอยู่ฟุตบอลครับก็ชอบแชร์กันก็เหมือนแบบโชว์กันว่าโอ้พ่อกูนะแบบนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยของไอก็คือจะไม่พูดจับมือเราห้องน้ำอ๋อรู้แล้วไอก็ เออ ไม่แต่มีครั้งหนึ่งเขาจะไม่ได้โกรธเพราะว่าเราดื้อเขาจะโกรธตอนที่เราไม่ระวังตัว อย่างเช่นยูจินของไอญี่ปุ่นนะมันจะมี อนุบาล มันจะสอนให้ข้ามถนนใช่ไหมมันต้องมีเพลงอ่ะมี ฮิดาริโมจิโดมิ อันเนี้ยไม่ทำที่ อืม ตอนไปโลตัสพ่อโมโหถึงบ้านก็เข้าห้องน้ อ๋อ ำคลาสสิก เกิดขึ้นบ่อย บ่อย ก็คือถ้าทำผิดก็จะถูก เข้าห้องน้ ล็อกกี่นาที ำโอ้นาน เป็นชั่วโมงเลยเหรอ ถ้าชั่วโมงจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งคือห้องนอนยืนชั้น2ใช่ไหมจะให้โดนอยู่คนเดียวข้างล่างคนเดียวเราปิดไฟ แต่อันนั้นน่ะเคยชั่วโมงหนึง นี่คือน่าสงสารจริงๆ แต่ว่าพ่อแม่ก็น่าสงสารมันใช้ห้องน้ำไม่ได้เหมือนกัน ห้องน้ำมี คิดเหมือนกัน 2ห้ง อ๋อ ใช่ พี่สาว อ๋อ สกิลสุดยอดกว่าผม อืม ปีนออกจากไอ้เวนทิเลชัน
นี่จากข้างบน ใช่แล้วก็ไปจ้าเอ๋แม่ได้ไหม เขาไม่ได้รู้สึกติด เนาะ เนาะ เนี่ยยูดีขอโทษนะครับพี่สาวต่อ นี่คือเป็นสไตล์ไทยหรือว่าสไตล์บ้านนากายามะ น่าจะใช่ สไตล์บ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็คือภาษาญี่ปุ่นจริงๆนะ ไม่จริง ถ้าเป็นไทยยังไง อ๋อสไตล์แบบนี้จะเป็นความมีความแบบโบราณไทยนิดนึง อ่า ในทางที่ดีก็จะแบบมีไม้มาบ้างแบบไม้แบบ ตี ตีนิดนึงใช่ อ๋อไม้แขวน ใช่เขาจะไม่ใช่ไม้แขวนอะไรก็ได้ อะไรก็ได้เหรอ เขาจะอินพอไว้ดีมากเราก็จะ ไม่อยากดนตรี อ๋อโอเคเขาจะ โอ้ ความน่ารัก ใช่นะ แต่ไม่ค่อยอยากเจอ ไม่ทำจริง น่าจะเคยได้ยินพอแบบมีเด็กไทยที่แบบว่าโดน อ่า ตีนิดนึง ใช่ ที่บ้าน ใช่ มันเป็นเรื่องปกตินะ เรื่อง มือด้วยเนอะ ใช่ เคยโดนตีไหม ก็กินกุจิ อ๋อญี่ปุ่นจริงๆน่ะ กินกุจิ ปัง อ่า ก้อง โอ้ ก้อง ที่โรงเรียนญี่ปุ่นหรือว่าที่ อ๋อเจอแล้ว บ้าน เอาบ้านพ่อก็คือปัก อืม อ่า ใช่แคนมากยูแคนไหมถ้ายูโดน ใช่ใช่ แคนก่อนนะ แคนแก้แค้น revenge อยากแก้แค้น อยากจะแก้ ตอนนั้น ไม่ได้ ไม่ทุกคนต้องคิด มันเป็นอะไรที่โดนหัวแม่งทำให้โกรธขึ้นมา ใช่ ใช่ โกรธ คิดเหมือน มาก กันแล้วเวลาแบบถ้าไปโดนหัวแบบ โดยที่เป็นอุบัติเหตุที่บ้านอะไรเงี้ย ก็จะโกรธแบบมุมนั้นมาก ก็อยากจะต่อยกำแพงหรือว่าแบบใช่ จริง สมมติว่าอยู่ดีๆก็ กัง ใช่มันเป็นอะไรที่แบบทำให้โกรธเลยอ่ะ เหรอ ใช่ ลุกเป็นแบบนี้เหรอ ใช่เป็นแบบนั้นอยาก เอ้ย แต่ก็ต้องใจเย็นแบบอะไรเงี้ยขอบคุณครับเคยโดนอันนี้เหมือนกัน time out แต่เหมือนเคยโดนแค่ครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็หลังจากนั้นแบบกลัวจากความรู้สึกนี้มาก ไทม์เอาน่ารักกับไทม์เอาที่อเมริการู้สึกมันน่ารักเกินไป time out คือให้อยู่คนเดียวไม่คุยกับใคร มีในโรงเรียนญี่ปุ่นใช่ปะให้เด็กคนหนึ่งแบบเข้ามุม ไม่มี เคยดูในโดเรมอนนู้นนี่นั่นใช่ไหมเด็กน่ะทำให้ยืนที่ข้างหน้าห้อง ไม่มี ฮะจริงเหร ไม่ อ มีไม่มีจริง เฮ้ย ๆอันนั้นแค่เรื่องในการ์ตูน ถ้าทำแบบนี้มันจะมีเรื่องใหญ่นะคุณครูตีกูไม่ได้ แต่สมัยก่อน อืม มีใช่ไหม สมัยก่อนประมาณ40 ปีที่แล้วนะ จริงเหรอ ตอนเด็กผมก็ไม่มี อืม ถ้าทำแบบนี้จะออกข่าวแน่ มีครั้งหนึ่งลูกแบบว่าดื้อกับพ่อจำเรื่องแบบชัดเจนไม่ได้ แต่ว่าคิดว่าอาจจะใช้น้ำเสียงไม่ค่อยเพราะกับพ่ออะไรเงี้ยตอนที่เพื่อนอยู่ด้วย อืม แล้วพ่อแบบน่าจะอยากให้ทำอะไรสักอย่างแล้วเราก็แบบปฏิเสธโดยแบบน้ำเสียงไม่ค่อยน่ารักเขาเลยให้เข้าห้องของตัวเอง20 นาทีไม่ให้คุยกับใครทั้งที่เพื่อนก็อยู่ด้วย ผมก็อยู่ในห้องคนเดียว แบบ20 นาทีรู้สึกผิดมากแล้วโกรธพ่อมากพ่อด้วยว่าทำไมแบบรู้ว่าฉันทำผิดแต่ว่าทำไมแบบให้เข้าห้องทั้งที่แบบเพื่อนไอก็อยู่แบบเพื่อนเราเพื่อนจะทำยังไงอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็รู้สึกแบบไม่อยากให้พ่อแบบทำแบบนี้กับฉันอีกคิดว่าจำได้ครั้งเดียวที่ได้ถ่ายเมาแต่เป็นวิธีการที่ effective มากๆเพราะว่าเขารู้ว่าเขาทำผิดแล้วเด็กจะไม่ชอบอยู่คนเดียวเลยเด็กจะเกลียดความรู้สึกนี้มาก นี่คือสไตล์อเมริกาใช่ไหม ก็คือจะเป็น time out ก่อนในวัยเด็กเลย ถ้าโตขึ้นมาจะเป็น grounded วัยรุ่นทำอะไรผิด พ่อแม่สามารถบอกว่าต้องอยู่บ้าน ห้ามออกจากบ้านหลังเรียนจบอะไรเงี้ย ก็คือจะให้แบบเป็นกิจกรรมแบบว่าโอเคอยู่จะตื่นขึ้นมาไปโรงเรียนกลับโรงเรียนก็อยู่บ้าน เพราะว่าเด็กๆเขาอยากเจอเพื่อน เขาอยากแบบไปอยู่กับเพื่อนไปสนุกสนานกับเพื่อน ใช่ แต่อันนี้จะเป็น punishment ที่แบบว่า ญี่ปุ่นไม่มีนะเป็นแบบนี้รู้ว่าอาจจะมีแต่ไม่ค่อยนิยมที่ไทยก็เป็นตีใช่ไหมตีโดยใช่ไหมญี่ปุ่นอาจจะเป็นตีก้อน ตีก้น ชินจังโอเค แล้วก็ทุกๆครั้งแม่บอกว่าเจ็บใช่ไหมแต่มือของแม่เจ็บมากกว่านะโกหกพูดแบบนี้ทำไม อารมณ์ประมาณว่าทำให้รู้สึกผิดที่แม่ที่ แม่ มือแม่เจ็บด้วย ใช่แล้วก็ต่อนิดนึงแล้วก็ถ้าผมดื้อเนี่ยพ่อน่าจะเป็น โอ้ เลย สลบไปเลยเหรอ ไม่ abuse นะ abuse นะ เลยก็ไล่ออกบ้าน ใช่อันนี้น่าสนใจ คุณไม่ใช่ลูกของผม คุณไม่ใช่ลูกของผมนะเอาออกไล่ออกจากบ้านไปเลย แล้วปิดประตูแล้วผมร้องไห้
อันนี้ช่วงอายุ อันนั้นช่วงอายุประมาณก่อน10 ขวบประมาณนั้น ที่ให้ออกจากบ้านไปเลยนะ ก็คือมันทำได้ที่ญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นเซฟ แล้วก็ผมเคยต้องไล่ออกสักพักผมใจเย็นแล้วเฮ้ยไปที่สวนเล่นๆดีกว่าแล้วก็ไปเลย เราเล่นกับเพื่อนแล้วก็ค่อยกลับมาแต่ว่าถ้ากลับตรงมาจากไม่ก็เห็นว่าสำนึกผิดก็เลยร้องไห้ก่อนแล้วก็ค่อยเข้าบ้านประมาณนี้เนาะ ใช่ครับ น่าสนใจ ใช่ อืม วิธีอะไรนะด่าท็อปิกนี้ แก้ผิดเด็ก ลงโทษ ลงโทษ ลงโทษตรงไปเลยแกผิด แก้ผิดแม่ทำให้นั่ง โทษ นั่งพื้นที่แข็งๆนั่งต้องนั่งเป็นแบบนี้ เสียจ้ะ เท่จัง โอ้ เคยมันจะเจ็บ30 นาทีหนูจะมอน เฮ้ย จริงเหรอ ใช่เคย โอ้แสดงว่าเป็นเด็กดื้อนะเนี่ย ไม่รู้สึกว่า discipline scale ของญี่ปุ่นมัน strict มากกว่าเยอะ そうนิดๆหน่อยๆ บทลงโทษมันจะแรงกว่า ใช่ ได้ยินว่าที่ไทยมันโอ้ตลอดใช่ไหม แต่ก็ได้ยินจากเพื่อนๆว่าแบบสไตล์ไทยจะอ่อนโยนกว่า จริงเหรอ นิดหน่อย แปลว่า generation ตอนเนี้ยใช่ generation นั่นไออ่ะผ่าแบบคือน่าจะปกติ อ๋อใช่น่าจะเจเนอเรชันนี้เนาะ generation นี้จะไม่ค่อยดีรุ่นเราคือสุดยอด จริงย้อนไหนดีกว่า วิธีเรียนลูกตีหรืออันไหนดีกว่า ตรงกลาง ใช่ตรงกลาง ก็คือนี่ไม่ ใช่ตรงกลางคืออย่างนั้น รู้สึกว่าอ่อนโยนกับเด็กมากเกินไปยังไงก็ เอาแต่ใจเนอะ ยังไง เอาแต่ใจ ยังไงก็โตยาก แต่ว่ารู้สึกว่าควรจะใช้วิธีการสนับสนุนมากกว่าวิธีการตีอย่างเดียว เพราะว่าถ้าตีอย่างเดียว จะแค่รู้สึกกลัวแล้วก็ ความแค้นมันก็จะมีออกมา ความแค้นก็มีแล้วก็จะรู้สึกว่าแบบ ฉันไม่อยากทำผิด เพราะว่าถ้าทำผิดก็จะโดนเจ็บ แต่อาจจะไม่รู้เหตุผลแบบทำไมถึงทำแบบนี้แล้วมันไม่ดี ถ้าไม่ได้ถูกอธิบายจากพ่อแม่แบบดีๆว่าเฮ้ยทำแบบนี้แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์กับชีวิตอะไรแบบนี้นะ ก็ต้องพยายามอธิบายจนถึงเขาเข้าใจเนาะ ใช่ใช่ ดีกว่าตี อันนี้ถูกต้องผมรู้สึกว่าตอนเด็กๆมีแต่คำถาม อืม ว่าทำไม ม ทำไมวะแต่บางทีเหมือนพ่อแม่เราก็ทำงานเนาะไม่ค่อยมีเวลาให้แบบ explain ว่าทำไม โอ้ เลยเด็กมันก็จะดื้อเพราะว่าเขาไม่ได้คำตอบที่เด็กต้องการ อันนี้คือน่าจะต้องเอาความอเมริกัน culture มาผสม แล้วก็ให้มันแบบเบลนให้ดีๆกับ Asian culture เพราะว่าอเมริกัน culture เรารู้สึกว่าเขาจะใช้ verbalization ดีกว่าเยอะในการเรียนรู้ Topic 2 ก็คือ พ่อแม่สอนลูกๆให้เข้ากับสังคมที่ดียังไงบ้าง ของอเมริกาจะมีคำนี้ที่ขึ้นมาบ่อยมากเป็น play date ก็คือจะนัดเพื่อนก็คือพ่อแม่ของลูกก็จะโทรไปหาพ่อแม่ของเด็กอีกคนนึงแล้วก็นัดให้แบบว่าเอาลูกของเขามาบ้านเราหรือว่าเราไปบ้านเขาแล้วอันนี้จะเป็นแบบวันที่แบบว่าเราจะคาดหวังมากๆเราจะแบบโอ้ยได้เจอเพื่อนแล้วได้เจอเพื่อนแล้วโอ้ยเดี๋ยวอเล็กซ์อย่างที่บอกเดี๋ยวอเล็กซ์จะมาแบบวีคเอนด์นี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะมาวันศุกร์อะไรเงี้ยเราจะรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆ sleep over เหรอ sleep over ในบางครั้ง เฮ้ ด้วย น่าสนุกแบบเล่นอะไรด้วยกันไปข้างนอกกันไปเล่นเกมข้างในไปคุยกินข้าวนู่นนั่นนี่อันนี้จะเป็นแบบวิธีการที่สอนให้อยู่กับคนอื่นเพราะว่าต้องแชร์ของเล่นต้องไปหาอะไรทำที่เป็นกิจกรรมที่เราทั้งสองคนก็ชอบอะไรเงี้ยเป็นการโซเชียลไลซ์ที่ดีมาก อันนี้คือบ้านลูกเนาะ บ้านลูกที่อเมริกาก็คล้ายกันเพราะว่าถ้าพูดถึง suburb ก็คือเหมือนเป็นหมู่บ้านก็คือมีหลายบ้านแล้วก็พ่อแม่ก็นัดกันไปเรื่อยๆส่วนใหญ่เขาจะสอบถามว่าเฮ้ยเป็นเพื่อนกับใครเป็นเพื่อนกับใครในคลาสลูกแบบเป็นเพื่อนกับใครในคลาสอะไรบ้างอยากให้แบบอยากมาเจอใครอะไรอย่างเงี้ย พ่อน่าสนใจส่วนผมก็คือพ่อแม่ให้ไปบ้านปู่บ้านยาคนเดียวเป็นไกลๆครึ่งรถไฟประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยเปลี่ยนเส้นหลายรอบปุ๊บจะเดียวไปใจไปคนเดียวไปเลยแต่ต่อแล้วก็รู้ว่าพ่อแม่เฝ้าดูข้างหลังตลอดพยายามไม่ผมไม่เห็นใช่น่ารักอ่ะแล้วส่วนญี่ปุ่นปกติก็จะวิธีฝึกเข้าสังคมก็คือเป็น
Boy Scout ก็คือ Boy Scout เป็นเรื่องที่นิยมมาก เหนียว ๆ โอ้ ผมก็เข้า Boy Scout มาแล้ว แต่ว่ามันขี้เกียจมากไม่สนุก โอเค วันนี้จะวิธีมัดลบใครจะอยากรู้ ใครจะอยากรู้วิธีมัดลบเนี่ยเราจะจ่ายตอนไหน มัดเส้น มัดเส้นมัดเชือก มัดเชือกได้มีเพื่อนจากนั้นไหม ได้มีเพื่อนอันนี้ก็คือพิธีฝึกเข้าสังคมนะ ใช่ ถ้าอย่างไรครับ จำไม่ได้เนาะพ่อแม่ไอปล่อยทำอะไรก็ได้แต่ว่าขอให้อยู่ที่บ้านตอน5 โมงก่อนป .3 มั้งก็จะมีแบบคนดู แต่ว่าก็เล่นอยู่นะครับหน้าบ้านนะ อ๋อ ใช่ 5 โมงเย็น 5 โมงเย็น ประมาณจนถึงกี่ขวบนะ หลังจากที่เริ่มมีซากุระแบบคลับที่คลับ อืม ก็ไม่ค่อยเล่นแล้วอ๋อใช่คลับการไปคลับก็คือการเข้าสังคม ใช่ เล่นแต่กีฬาไม่ ใช่เล่นกีฬา อ๋อ จริง ๆ แล้วคือโรงเรียนเป็นที่เฉพาะแบบว่าสอนให้เด็กเข้าสังคมด้วย แต่ว่าอันนี้จะเป็นว่าคำถามมันเกี่ยวกับว่าพ่อแม่อยากให้หรือว่าสนับสนุน เด็กๆเข้าไปหาเพื่อนมากขึ้นยังไงอะไรบ้าง ญี่ปุ่นพยายามให้เรียนพิเศษ อาจจะวิธี ๆ ว่ายน้ำก็เลยนะสกูลว่ายน้ำ อ่า สกูลสโรบัง ให้สโรบังเป็น นี่ที่มันแทงมือเร็วมาก ถูก ใช่สโรบัน แสดงว่าคิดเลขเร็วใช่ไหม เร็วมากมา 4 คูณ 11 1+1 ภาพ คิดเลขเร็วมาก ก็คือคิดแต่ว่าไม่ถูกต้อง ก็คือได้ทำอันนี้ ใช่เคยท เคยท ำแต่ก็ไม่สนุกมันคิดแต่แล้วก็ทำไมไม่ใช่มือถือทำไมไม่ใช่อันนั้นน่ะ เป็นแบบแรกสำหรับอเมริกาคือ ำ play date play date ตัวนั้น ญี่ปุ่นก็คือให้ฝึกเรียนพิเศษหรือไม่ก็ boy scout หรือ ไทย ว่า Boy ก็คือ Scout ไทยก็ลูกเสือก็มีเนาะแต่ว่าไม่เคยท ลูกเสือ อะไรลูกใช่หรือไทยกัน นะชาวไทเกอร์ เสื้อมาจากไหน เสือคือไทเกอร์ เสื้อใช่ไหมเสื้อ อันนั้นคือ อันนั้นคือ ลูกของเสือนะ ไทเกอร์เบบี้ ไทเกอร์เบบี้ ำอันนี้ไป ลูกเสื้อ ว้าวอ๋อทำไมเขาเรียกเป็นลูกเสือเนอะ ไม่รู้ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ น่าจะปิดปะ นั่นเขาน่าจะตั้งชื่อผิด อืม physical activity สอนให้สุขภาพแข็งแรงอย่างไรทำไมถึงชอบเล่นกีฬานะตั้งแต่เด็กแบบชอบเพราะอะไรอ่ะพ่อแม่แบบสนับสนุนให้แบบไปลองดูหรือยังไง อ๋อไม่ชอบเรียน มันเรียนได้แต่ว่าไอไม่ได้รู้สึกว่ามัน enjoy เท่าเล่นกีฬาก็ชอบออกกำลังกายมากกว่า แต่ว่าเริ่มยังไงก่อน วิ่งครับ วิ่ง สนใช่แล้วแม่ก็รู้สึกว่า โอ้ วิ่งเร็ว วิ่งเร็วใช่แล้วค่อยไปเตะบอลแต่ว่าไม่ค่อยมีเซนส์ เราไปเทนนิสก็ไม่ค่อยแล้วก็ไปวอลเลย์บอลแล้วก็มาฮอกกี้ ว้าวก็คือเล่น เล่นเยอะ เล่นเยอะมาก มันเยอะมาก ก็คือเริ่มลองศึกษากีฬาแต่ละอย่างตั้งแต่อายุเท่าไหร่ อย่าใช้คำว่าศึกษาเลย มันแค่ลองแล้วก็ถ้าสนุกก็คือชอบ นี่คือเรียนในโรงเรียน เป็นครับ ซากาอายุเท่าไหร่ สักกาว่าลูกใส่ ว้าว6 ปี 6 ปี ไปลองกี่ครั้งกว่าจะเข้าใจว่าไม่ชอบ 4 ปี 4 ปี นี่อันนี้คือพ่อแม่จะเสนอเหรอ มันจะมีคลับชื่อ JFC Japanese Football Club ที่ไทยแหละ อ๋อ ก็ทุกๆวันอาทิตย์เหมือนโดนบังคับไปนิดนึงนะ ว้าวทุกวันอาทิตย์ 4 ปี ใช่ ให้ไปเล่นฟุตบอล แสดงว่าต้องเก่งพอสมควรอยู่นะ ผู้รักษาประตู ไทป์นี้ไม่ใช่โกลคีเปอร์นะ ใช่แต่ชอบ Goalkeeper อยู่ชอบเองโอเค เพราะว่าเล่นอย่างอื่นไม่ค่อย อันนี้สไตรเกอร์มากกว่านะ โอ้น่าเสียดาย ถ้าตอนเนี้ยสไตรเกอร์ สวยมากกว่า เปลี่ยน แล้วมันจะวิธีทำให้สุขภาพเกลนมีไหมปกติที่ไทย อย่างหนึ่งที่ไอรู้สึกว่ามันขาดในตลาดมาร์เก็ตไทยกับสังคมคือ nutrition คนไทยไม่ค่อย take it serious เท่าไหร่แต่ว่าไอรู้สึกว่ามัน take it serious ในฝั่ง western country มากกว่ากับญี่ปุ่น อเมริกาไม่ใช่นะ จริงเหรอ คิดว่า อืม ไม่ใช่ อันนี้เป็นอีกเขาสอนวิธีการแบบว่า กินขนมแบบไหนอ่ะเขาห้ามไหมหรือว่าบางทีเขาก็ให้หรือว่าเขาไม่ซีเรียส ญี่ปุ่นมันซีเรียสเนาะซีเรียสแม่ก็ไม่ค่อยให้พยายามไม่ให้กินผักก็ต้องกินอ่ะแม่ให้มะเขือเทศไม่กินไม่ได้ ถ้าไม่กินก็อ่ะดูทีวีก็ไม่ได้เล่นเกมไม่ได้กินก่อน ซีเรียสมาก เยอะมาก ไอไม่น่าจะได้ดูทีวี
ในบ้านพี่เลยตัดได้ แล้วก็ ใช่ แล้วก็มันจะขนมก็แม่พยายามไม่ให้เห็นของจากผมน่ะมันซ่อนอะไรก็ไม่รู้ผมกินขนมไม่ได้ เฮ้ยเด็กเยอะนะเนี่ย โอ้ย สัมภาษณ์ไหม สัมภาษณ์ จะ ได้ ได้รู้ดูจริง อ๋อคนหนึงเข้ามา ๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่เป็นคนไทยใช่ไหมพ่อแม่เข้มงวดดุไหม ไม่ดุมาก โอ้ย เพราะว่าน้องเป็นเด็กดีหรือเปล่าเป็นเด็กดี เด็กดี ที่อเมริกาเขาก็ อืม สนับสนุนเรื่องกีฬามาก อืม ๆ เหมือนเขาก็อยากให้เด็กแต่ละคนแบบลอง อืม สักอันหนึ่ง อ่า เพราะว่ามันจะช่วยในอนาคตเยอะ อืม แบบถ้าร่างกายเราเริ่มชินกับการออกกำลังกาย มันจะช่วยเราได้เยอะมากในอนาคต ซึ่งพี่สาวเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกาย แต่ว่าเขาก็เล่นซ็อกเกอร์ก่อนลุกด้วย โอ้ แล้วกีฬาแรกที่ลุกเล่นก็คือซักเกอร์เหมือนกันจำได้ว่าน่าจะเล่นเบสบอลนะนิดเดียว เบสบอลด้วย นิดเดียวแบบเล่น จริงเหรอ ทีบอลที่แบบว่ามีลูกตั้งอยู่แล้ว เอาตั้ง ก็ตั้งอะไรเงี้ยน่าจะเล่นแบบแค่ อ๋อ ไม่ใช่ ครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยเล่นบาสด้วย เพราะว่าลูกโชคดีมากมีสนามที่มีเยอะแยะข้างหลังบ้านก็คือมีบาส อืม มีเทนนิส อืม ม โอ้โห มีเบสบอลด้วย อืม ใช่ที่เป็นสวนอยู่ข้างหลังบ้าน ใช่ครับ ว่า ก็เลย ฟรี ได้ฟรีได้อ่า บ้านผมก็มาตรฐานสไตล์ญี่ปุ่น อ่า ก็คือต้องกินพักไม่งั้นดูทีวีไม่ได้เล่นเกมไม่ได้ อืม แล้วก็ตอนที่อาบน้ำเนี่ยต้องแช่อ่างน้ำอุ่นจงถึงไหลต้องนับร้อยไม่งั้นออกไม่ได้เข้าใจไหม เข้าใจ มันเกี่ยวอะไรอ่ะ ก็ฤดูหนาวญี่ปุ่นมันหนาวมาก แช่น้ำอุ่นนิดนึงมันจะ โอ้ หลับไม่ค่อยสบายมันก็เลยต้องแช่จริงๆ100 วินาทีแต่ว่ามันนานนะสำหรับเด็ก น้ำอุ่นเนาะ100 วินาทีก็นาทีกว่า น้ำอุ่นสำหรับคนญี่ปุ่น โอ้ แต่ถ้าสำหรับคนไทยกับคนอเมริกันน่าจะร้อน ร้อนมาก อุณหภูมิ41-42 โอเค ต้องนับไม่งั้นออกไม่ได้ ว้าว บางวันบอกว่าอยากไปห้องน้ำอยากฉี่อะแต่แม่ไม่เชื่อ จะหนีใช่ไหมไม่ใช่ผมอยากไปห้องน้ำไม่เชื่อโอเคล่าเลย แล้วก็พ่อค่อยเข้ามาเฮ้ยวันนี้ใส่บาตรบวมเหรอสีสวยจัง กีฬาเขาสนับสนุนไหม กีฬาพ่อแม่ไม่ค่อยสนับสนุนถ้าเรียวแต่อยากเล่นก็เล่นเลย อ๋อ เล่นเลย โอ ผม เค ก็อยากเล่นเบสบอลซักเกอร์เทนนิสว่ายน้ำด้วย ชอบอะไรมากสุด ไม่มีมัน ก็ จะ ก็ต้องเป็นต่อยมวยเนาะ ใช่ ที่ ต่อย ที่ มวยมันจะสนุกแต่ว่าไม่เก่งอะไม่เก่งว่ายน้ำก็ผมจมน้ำนะเบสบอลก็ผมไม่เป็นจริงๆซักเกอร์ก็ไม่เป็นสุดท้ายผมเลือกเองก็คือมวยไทย ตอนนี้มั่นใจ อืม กับสกิลมวยไทยของตัวเอง เท่าไหร่ คือ 0-100 ตอนนี้เลยใช่ไหม ใช่ตอนนี้เลย ตอนนี้น่าจะบน10แต่ถ้ามีเวลา3 เดือนก็กลับประมาณ100ได้ ถ้าวิ่งแล้วก็จะหายใจเข้าออก condition ดีก็จะต่อยกันได้จริง ถ้าใครสนใจอยากเห็นพี่ลูกกับพี่เดียวตัดต่อยกันก็คอมเมนต์ได้นะ ๆมันจะแคทไฟท์นะครับ แข่งไป เราจะเชียร์มาก ถ้าให้อันนี้เข้าแบบไปแข่งกับมวยไทยจริงๆ อ๋อไม่ใช่ยู ฝาก เทนไฟ พี่ เจ เจพักพี่เจเทนไฟเทน เทนไฟเจโอเนชมาตอปิกสุดท้ายเนาะ พ่อแม่สอนให้ independent ยังไง ก็คือพ่อแม่สอนให้อยู่คนเดียวได้ยังไง อ่า อ่า ใช่ แล้วก็มีวิธีการแบบไล่ออกจากบ้านยังไง ไล่เหรอ ไม่ใช่ไล่เนาะไม่ใช่ไล่ปล่อย ปล่อย ให้ไปใช้ชีวิตคนเดียว ปล่อยชีวิต ใช่ ใช่ จริง ๆ ที่อเมริกาเหมือนคล้ายกับไล่นะ เอ๊ะ ส่วนใหญ่อะเขาจะจบไฮสคูลประมาณช่วง 18 ปุ๊บ เข้ามหาลัย ส่วนใหญ่จะไปที่อีกเมืองหนึ่ง ถ้าเด็กคนนั้นกลับบ้านหลังจากมหาวิทยาลัย คนจะดูถูกนิดหน่อย เพราะว่า เพราะว่า เฮ้ย แสดงว่าไม่ได้ independent แสดงว่าต้องยังอยู่กับพ่อแม่ แต่ถ้าสมมติเป็น family lover คนอเมริกาจะส่วนมากจะคิดว่าถ้าอายุ 18 แล้วถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว ถ้ายังอยู่บ้านก็คือเป็นภาระบ้าน ซึ่งลูกก็เปลี่ยนความคิดอันนี้นิดนึง อืม จริง ว่า ๆ ว่าเฮ้ยถ้าเด็กไม่พร้อมที่จะออกจากบ้าน อืม
แต่ว่ายังทำงานแล้วก็ทั้งสองฝ่ายทั้งพ่อแม่ทั้งลูกก็อยากอยู่ด้วยกันเพื่อ save cost เพื่อเขาจะได้สร้าง business หรือ whatever ของตัวเอง ก็เป็นไอเดียที่ดี แต่ว่าเราก็เข้าใจว่าถ้าเด็กอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก เพื่ออยากจะมีแฟนแล้วก็เข้าใจว่าอยากจะมีที่ของตัวเองไปอะไรเงี้ยครับก็เริ่มเข้าใจทั้งสองฝ่าย ลูกตอนอยู่อเมริกาถึงอายุ11ก็ออกจากบ้านไปเลย แล้วอยู่ที่ไหน ตอนนั้นอยู่เพนซิลเวเนียแต่ว่าออกจากบ้านปุ๊บไปที่วอชิงตันดีซี ชาวบ้านเอง ไม่ใช่อยู่ดอร์มรูม โอ้ อยู่ดอร์มของมหาลัย พอมาอย่างไร อยู่หอซึ่งพ่อแม่ก็จ่ายถ้าอยู่ในเมือง พี่ชื่อช่องอะไรบอกให้เขากดไลค์เลย โอ้ กดซับสไครต์ด้วย คิวเตออกปานี่ก็สายอเมริกันเนาะญี่ปุ่นไม่มีสตรีทแต่ว่าส่วนใหญ่อยากออกจากบ้านหลังไฮสคูล อยากอยู่คนเดียว บางบ้านพ่อแม่ให้เงินเพื่อจ่ายค่าห้องแต่ส่วนใหญ่ทำงานพิเศษพาร์ทไทม์เก็บตังค์แล้วก็จ่ายทุกเดือนไปพาร์ทไทม์มหาวิทยาลัยไปมา โอ้ ส่วนผมก็เหมือนกัน ไปทำพาร์ทไทม์จ็อบอะไรอ่ะ ครั้งแรกเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นไฮสคูลอะตรงไฮสคูล โว้เริ่มทำงานตั้งแต่ มันเยอะมากซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อคอมบินีช่วยคนของสำหรับคนใหญ่บ้านอันนี้หนักสุดแล้วก็ทำอะไรอีกนะ ผ่านอะไรมาเยอะจริง มันเยอะจริงๆอ่ะช่วยสร้างเรือ สร้างเรือ อันนี้คือช่วง 18 ถึง 22 ก็คือทำอะไรแบบนี้ ทำเยอะแยะก็ออกบ้านก็อยู่คนเดียว อันนี้ปกติญี่ปุ่นทุกคนเป็นแบบนั้น แต่บางคนยังอยู่บ้านต่อแต่ว่าส่วนใหญ่จะให้เงินพ่อแม่เพื่อฉันอยู่บ้านต่ออะไรประมาณนั้นแต่ตอนนี้ช่วงนี้มีปัญหาหนึ่งก็คือไม่ได้ทำงานต่อไม่ได้ไปมหาวิทยาลัยอยู่บ้านตลอดไม่ให้เงินพ่อแม่เรียกว่านี่ตกอยู่ห้องตลอดเล่นเกมตลอดใช่ไม่ได้ทำอะไรแล้วอนาคตยังไงพ่อแม่เสียแล้วก็จะยังไงเขาไม่คิดอะไรนี่โตบางทีได้ยินอะไรเกี่ยวกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะเข้าใจคนแบบนี้บ้างเพราะว่าถ้าแบบว่าไม่ฉลาดพอไม่ได้เข้าวิทยาลัยแบบเกรดไม่ดีพออะไรเงี้ย คอมมิวนิเคชไม่ดีก็ เหมือนจะให้ทำอะไร ไม่ได้ใช่ มันยาก ถ้าคนแบบนั้นติดต่อนิปปอนบอยได้นะจ้านให้จ้างไปทำอะไรจ้างปั่นวิวใน YouTube ดูวันละ100 รอบ200 500ได้ไหมได้ใช้4 เครื่องก็คืออาจจะวันละ 10,000 วิวได้素晴らしいก็คือได้ยินว่าญี่ปุ่นเขาจะให้เด็กแบบ explore ออกจากบ้านตั้งแต่เด็กมากใช่สอนวิธีการ independent ตั้งแต่อายุน้อยมากใช่ไหมเขามีแบบอย่างที่ฮิเดกิเขาบอกว่าเขาต้องกลับบ้านภายใน5 โมงเย็นมีญี่ปุ่นมีรายการญี่ปุ่นฉลาดมากตั้งใจออกการ์ตูนประมาณ5 โมงครึ่งอะไรเงี้ยโดเรมอนมารุโกะอะไรนะผมก็เลยยังไงก็รีบกลับอยากดูเวลาบังคับให้อยู่บ้านจะเริ่มปล่อยตั้งแต่อายุเท่าไหร่น่าจะ12โว้เร็วนะใช่มาเร็วนะปล่อยละแล้วก็ช่วงนั้นก็คือออกไปทำอะไรอ่ะเกมเซ็นเตอร์ผมชอบไปเกมเซ็นเตอร์ชอบเกมเซ็นเตอร์จริงๆสมัยก่อนอยู่ได้จนถึง5 ทุ่มผมก็เล่นต่อใช่คิดถึงตอนกันดั้มเล่นกันดั้มกับเพื่อนด้วยกับเพื่อนดรัมมาเนียรู้จักไหมดรัมมาเนียบีทมาเนียรู้จักปะบีทดรัมเกมดรัมอันนี้ที่มันแบบบีทมาเนียใช่เคยเล่นแต่อันนี้เวิร์กเพราะว่าเป็นญี่ปุ่นเซฟโตเกียวจะค่อนข้างเซฟมากๆแต่ว่าที่อเมริกาปล่อยให้คนเดียวนอกบ้านตั้งแต่อายุ12อาจจะอันตรายจริงๆคือมันไม่ใช่ทุกเมืองไม่ใช่ทุกที่ที่แบบอันตรายแบบจริงจังอะไรเงี้ยแต่ว่าที่อเมริกาไม่ค่อยแนะนำให้แบบแม้แต่ที่ที่แบบเซฟมากๆไม่ค่อยแนะนำให้อยู่คนเดียวแบบ after dark อะหลัง sun go down ก็จริงเหรอไม่แนะนำให้อยู่คนเดียวeven แบบ big city ก็ไม่ควรหรอbig city ยิ่งไม่ควรใช่โลกเศร้าอ่ะโอเคแล้ว
สุดท้ายประเทศไทยยังไงครับ เขาสอน ที่เป็นถึงอายุ รู้สึกว่าด้วยการที่อันนี้แค่ state fact นะ อืม ไม่ได้ด่าอะไรนะ แค่อย่างเช่นพาร์ทไทม์ญี่ปุ่นได้เท่าไหร่ต่อชั่วโมง 18อ๋อตอนนี้ประมาณ250 บาท ยี่พันเมกะ minimum wage เนาะจะอยู่ที่$7 ของไทยจะอยู่ประมาณถ้าทำงานพวก Starbucks อะไรอย่างเงี้ยก็เลิก60 บาทต่อชั่วโมงใช่ไหมครับ ใช่ ก็คือมันทำให้เด็กไทยที่อาจจะ independent ไม่สามารถ independent ด้วยตัวเองได้ ใช่ ตอน18เขาก็ต้องยังพึ่งพาอาศัยพ่อแม่ อืม เพื่อแบบ อืม เช่าหออะไรอย่างเงี้ย อืม มันรู้สึกว่า environment ไม่ได้ดีไซน์ออกมาให้สอนให้เด็กไทย independent ตอน18 ใช่ เพราะฉะนั้น ใช่ มันจะกลายเป็นแบบก็แยกไปเป็นแบบทั้งสปอยทั้งทำไม่ค่อยเป็น หรือถ้าคนที่แบบอยาก independent จริง ๆ มีฟันก็เรียนต่อต่างประเทศ อืม ก็ไทยไม่ได้ดีไซน์ให้ อืม สำหรับ อื ที่รู้สึกที่รู้สึก มเป็น point ที่ดีนะ วันที่ดี เพราะจริงเพราะว่าถ้าเป็นที่อเมริกาแบบ part time job ที่แบบว่าได้เงินจริง ๆ อาจจะพอสำหรับไปเช่าห้องแบบ ใช่ เล็กๆอะไรเงี้ยอาจจะได้ ญี่ปุ่นก็เหมือนกัน บวกติดด้วย บวกติดด้วย โอ้ผมอยากรู้ว่าวัฒนธรรมทิปที่อเมริกา อืม คืออะไร มันพูดยากจริง ๆ มันเป็นท็อปิกที่ค่อนข้างเซนซิทีฟ อ้าวเหรอ แต่ถ้า โอเค ถ้าจะพูดใน objective คือร้านอาหารสามารถไม่ต้องบางที่เขาไม่ต้องจ่ายเป็น full minimum wage เขาไม่ต้องจ่าย อืม ทั้ง$7ต่อชั่วโมง เขาสามารถอาจจะจ่ายเป็นแค่$3.5ต่อชั่วโมง แล้วที่เหลือ มันจะเป็นผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอ เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นร้านอาหารอาจจะไม่ผิด งู เพราะว่า อืม ทั้งรัฐเข้าใจว่า อืม เขาจะได้เงินจากทิป เพราะว่ามันกลายเป็นวัฒนธรรมตอนที่ออกไปร้านอาหาร ก็คือไม่แบบไม่ทิปไม่ได้อะหรือถ้าไม่ทิปก็จะก็โดนด่าหนักก็เป็นแบบก็ว่าเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมนะ คิดว่ามีทิปได้แต่ optional อืม แล้วก็ภายในใบเสร็จก็มี service charge อยู่แล้วอะ จริง โอ้ใช่ แล้ว ใช่ service ใช่ charge ก็เข้าไปเป็นเงินเดือน อืม ของเหมือนแล้วก็ถ้าอยากมีทิปก็มีทิปได้ อืม แต่สำหรับ exceptional service ที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะให้จริง ๆ เพราะว่าแบบ อืม ให้บริการที่ดีอะไรเงี้ย คนญี่ปุ่นกับคนไทยน่าจะไม่รู้ว่าทิปที่อเมริกามันได้เท่าไหร่อย่างขอแบบ example วันหนึ่งที่ เหมือนตอนนี้โอ้มันแล้วแต่ร้านอาหาร เคยทำร้านอาหารไหม ใช่เคย เคยได้อยู่เท่าไหร่วันหนึ่งทิป วันถ้าทำงานเยอะมากอาจจะได้$50 โอ้ ถึง100ก็ได้ถึง$100ก็ได้ ซึ่งมันเยอะมาก เยอะมากเนอะ มันเยอะมาก อาจจะได้แบบ 3,000 บาทอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องเป็นวันที่ดีมาก ซึ่ง culture shock สำหรับญี่ปุ่นนะครับ ใช่ คนญี่ปุ่นไม่มีทิปนะ ใช่ ซับซ้อน เออ แต่ถ้ามีทิปเนี่ยอาจจะพนักงานที่พยายามมารยาทดีๆ อาจจะลูกค้าดีใจก็เลยให้เพิ่มทิป ใช่ โอ้ก็คนที่ขยันจะได้เงินเยอะเนาะ ใช่ โอ้เหมาะกับสมัยนี้ด้วย ใช่ อืม คิดว่ามันจะดีกว่าถ้าแบบว่ามี service charge แล้วก็มี optional tip อันนี้จะเป็น option ที่ดีที่สุด เพราะว่าก็คือได้ service charge ไปพนักงานก็จะได้มีเงินเดือนแบบเป็นจริงเป็นจังตลอด ก็อันนี้ก็คือโตมาเป็นยังไง อืม พ่อแม่สอนเรื่องอะไรบ้าง อืม ในเรื่องของ discipline อย่า เรื่องของสุขภาพแข็งแรง ใช่ เข้าสังคม ใช่ แล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะออกจากบ้าน ออกบ้าน ยังไงบ้างนะฮะ นะครับ โอเค อ๋อถ้ามีใครอยากให้ discuss topic อย่างอื่นคอมเมนต์ คอมเมนต์ได้นะครับ โอ้ย ไอ 日本ボーイズでした。ありがとうございます。ありがとうございます。